เจ้าเทเลอร์จะให้ครับนกป่าเสียงกลางไปใหญ่ครับตัวนี้เสียงกลางไปใหญ่เจ้าเทเลอร์จัดให้ครับโอ้สนับปีกที่สวยๆแล้วครับสนับปีกเจ้าเทเลอร์จัดให้ครับสู้กับเจ้าเทเลอร์สนุกมากครับเจ้าเทเลอร์ก็จัดให้จนได้ครับตัวใหญ่มากครับนกป่าตัวนี้กี่กุ๊กไม่รู้ครับเอาไปเลยจะเทเลอร์จัดให้ครับเสียงใหญ่ครับตัวนี้เสียงกลางไปใหญ่โอเคครับถ้าชอบเจ้าเทเลอร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามแล้วกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับผมกับเจ้าเทเลอร์ก็ขอลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับ